นะคะซึ่งวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะจะมานำเสนอหลักการไฮดรอลิกนะคะซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะที่พวกเราตั้งใจกันทำค่ะค่ะซึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่เราตั้งใจทำนี้นะคะ ชื่อการแบบทรัคนะคะหรือเราเรียกกันในภาษาไทยว่ารถขยะไฮดรอลิกค่ะคุณเบียร์คะแล้วมีหลักการอะไรคะนะคะขอกล่าวถึงหลักการไฮดรอลิกก่อนนะคะซึ่งหลักการไฮดรอลิกในนี้นะคะก็จะส่งตัวแบบการทำงานของเหลวนะคะเปลี่ยนเป็นพลังงานกลนะคะซึ่งมีตัวกระทำก็คือหลอดไซลิงค์นะคะซึ่งในการออกแรงดันของไหลนะคะผ่านกระบอกสูบนั้นก็จะทำให้ของไหลเคลื่อนตัวไปแทนที่ในอากาศที่อยู่ในกระบอกสูบอีกอันหนึ่งนะคะโดยมีทางเชื่อมก็คือสายยางค่ะและการผ่อนแรงของสิ่งประดิษฐ์นี้นะคะมีไหมคะคุณปินมีสิคะคุณเบียร์ค่ะคือการผ่อนแรงนะคะที่เราจะทำให้มากหรือน้อยนะคะ เราก็ต้องดูกันที่พื้นที่หน้าตัดของหลอดซิลิงค์ทั้งสองนั่นเองนะคะยิ่งมีพื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่นะคะ ความแตกต่างกันก็จะมากเท่านั้นนะคะ แรงผ่อนแรงก็จะมากเท่านั้นค่ะเพื่อนได้เห็นถึงหลักการและการผ่อนแรงไปแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะรถของเราสวยขนาดนี้แพ็กเกจดีขนาดนี้เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่ามันเล่นยังไงดังนั้นเราไปดู how to pair let's go การเล่นนะคะก็ง่ายแสนง่ายนะคะเราจะมีแท่นบังคับนะคะหรือคันโยกเพื่อควบคุมการทำงานของรถค่ะเก็บตกจบแร